หักได้จะลงไม่ทำตามนี่เอามาแล้วเอาแล้วเฮ้ยใจเลยที่ว่าเดี๋ยวแน่นอนมันเกิดขึ้นอยู่นี่การกันวันพ่อแม่ต้มไก่เนี่ยคิดว่าพ่อไม่ได้